เจ้าบ่ตอบแชทกันเบิดมือเบิดวันบ่ตอบกันหายไปอยู่กับเขาหรือว่าจังใดหรือเขาจับได้คือบ่บอกกันแน่ลงสตอรี่เพ้อหาก็บ่เบิ่งแค่โพสเพ้อคิดถึงก็คือบ่ไล่ให้แน่สิตายแล้วนี่คิดฮอดก็คิดฮอดแน่ใจขาดแท้กันเจ้านี้ไปอยู่กับเขาสั่นบ่คือบ่บอกบ่กล่าวลอยมาบ่ได้ตีจากเขาลอยมาแน่มาแน่ได้บ่จากเขาลอยมาแน่มาแน่ได้บ่จากเขาคนทางบัดดีตัวกูว่าสิมาตลาดหรือว่ามาเซเว่นก็ได้มาหามาหอมไม่เห็นได้ชื่นใจสัก5 นาทีได้บ่โอ้ยแต่มันกินฮอดแม่อีหลาคำแพงของอายอีหลาคำแพงของอายอย่าไปหาลักเมียอายอยู่สิลอยไปหากะยันเมียอายโหยันเฮานั้นตายทั้งสองโอ้แม่นวลน้องพาอายก่อนเด้อว่างแล้วค่อยเจอกันน้องแข็งว่างแล้วสิลอยไปนะอยู่กับเขาสั่นบ่คือบ่บอกบ่กล่าวลอยมาบ่ได้ดีจากเขาลอยมาแน่มาแน่ได้บ่จากเขาลอยมาแน่มาแน่ได้บ่จากเขาคนทางถ้าบ่ดีตัวกูว่าสิมาตลาดหรือว่ามาเซเว่นก็ได้มาหามาหอมไม่เห็นได้ชื่นใจสัก5 นาทีได้บ่เซเว่นก็ได้มาหามาหอมไม่เห็นได้ชื่นใจสัก5 นาทีได้บ่โอ้ยอยากมันกินหอม Gotta get boom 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 gotta get boom boom that boom boom that boom I'm on that supersonic boom y'all hear that spaceship when I step inside the room them girls go 8 y'all stuck on super 8 that low-fi stupid 8-bit I'm on that HD flat this beat go boom boom bap I'm a beast when you turn me on into the future Cybertron harder faster better stronger sexy ladies extra longer cause we gotta beat that bounce we gotta beat that pound we gotta beat that 808 that boom